คุณสมบัติถัดมานะครับเรียกว่าเป็น squeeze theorem นะครับ squeeze คือการบีบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมมันถึงบีบเขาบอกว่าถ้าให้ฟังก์ชัน f(x) น้อยกว่าหรือเท่ากับ g(x) น้อยกว่าหรือเท่ากับ h(x) นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับก็อาจจะยกเว้นที่จุด a ได้นะครับแล้วก็ถ้าเรารู้ว่าลิมิตของไอ้เจ้าฟังก์ชัน f(x) เนี่ยกับลิมิตของฟังก์ชัน hx เนี่ยนะครับเมื่อ x เข้าใกล้ a มันมีค่าเท่ากับ l เหมือนกันนะครับก็คือลิมิตของขอบซ้ายขอบขวาตรงนี้นะครับมีค่าเข้าใกล้ l ซึ่งเป็นตัวเลขตัวเดียวกันเราก็จะได้ว่าลิมิตของไอ้เจ้าตัว gx เนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ l ด้วยเหมือนกันก็ผมขอทดแบบเร็วๆนะครับอันนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นวิธีพิสูจน์นะครับคือตอนนี้เนื่องจากว่าเราสมมุติเอาไว้ครับในทฤษฎีนี้ว่าสมมุติให้ฟังก์ชัน f(x) น้อยกว่า gx น้อยกว่า hx นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำการ take limit เราก็จะได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้ a แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับลิมิตของ hx เมื่อ x เข้าใกล้ a ถูกไหมครับทีนี้เขาบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าลิมิตของ f(x) กับลิมิตของ hx เนี่ยมีค่าเท่ากันซึ่งเท่ากับ l นะครับก็หมายความว่าไอ้เจ้าตัวนี้มีค่าเท่ากับ l เจ้าตัวนี้มีค่าเท่ากับ l เพราะฉะนั้นเราลองมาคิดกันว่าลิมิตของ gx มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ l แต่ลิมิตของ gx มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ l ดังนั้นลิมิตของ gx ตัวนี้มันเป็นค่าอื่นไปไม่ได้เลยมันต้องมีค่าเท่ากับ l เนี่ยแหละนะครับอันนี้ก็เป็นคำอธิบายแบบง่ายๆนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับสมมติว่าเราต้องการหาลิมิตของ x กำลังสองคูณกับ y ของ r ส่วน x นะครับวิธีการของเราก็คือเราก็จะใช้ squeeze theorem นะครับโดยเริ่มต้นจากฟังก์ชัน sin ก่อนเรารู้ว่าฟังก์ชัน sin เนี่ยไม่ว่ามุมจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ค่าของมันจะมีค่าอยู่ระหว่าง-1 กับ 1ถัดมาเราอยากหาลิมิตของไอ้เจ้าตัวเนี้ย x กำลังสองคูณอยู่กับ sin pi ส่วน x ตอนนี้เรามี sin แล้วเรายังขาด x กำลังสองเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำการคูณ x กำลังสองทั้งสมการมันคูณได้เพราะว่า x กำลังสองมันการันตีว่าเป็นบวกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอา x กำลังสองคูณเข้าไปตลอดนะครับทีนี้เนื่องจากว่าเราหาลิมิตของไอ้เจ้าตัวนี้หาลำบากหายากนะครับไม่รู้หายังไงดังนั้นเรามาหาลิมิตของไอ้เจ้าตัวขอบซ้ายขอบขวาแล้วกันนะครับเรารู้ว่าลิมิตของลบ x กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ0นะครับเพราะว่า x ของเราเข้าใกล้0เนาะแล้วก็ลิมิตของ x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ0เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นลิมิตตัวซ้ายก็เป็น0ลิมิตตัวขวาก็ต้องเป็น0จาก squeeze theorem เราก็เลยได้ว่าโอเคดังนั้นลิมิตตัวตรงกลางก็ต้องมีค่าเท่ากับ0เหมือนกันนะครับเราก็เลยได้คำตอบมาทีนี้เรามาดูรูปภาพกันครับว่าหน้าตาของ squeeze theorem มันเป็นแบบไหนนะครับฟังก์ชันที่เราต้องการหาค่าของลิมิตนะครับก็คือเป็นเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงตัวนี้แล้วก็ฟังก์ชัน x กำลังสองก็คือเส้นสีน้ำเงินแล้วก็ลบ x กำลังสองเป็นเส้นสีเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าไอ้เจ้าเส้นสีแดงเนี่ยนะครับยังไงมันก็อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีเหลืองตลอดเวลาเลยถูกไหมครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าเมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ยนะครับเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันเบียดกันจนทับกันเลยถูกไหมครับทีนี้ไอ้เจ้าเส้นสีแดงเนี่ยมันอยู่ระหว่างเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลองดูลิมิตของเส้นสีแดงเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าโอเคมันแกว่งก็จริงแต่ว่ามันก็ลู่เข้าหาจุดตรงนี้เหมือนกันนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเพราะฉะนั้นลิมิตของเราก็เลยตอบเท่ากับ0นั่นเอง